ายงานโดยอ้างบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสกับทางสถานีโทรทัศน์ RSI ของสวิตเซอร์แลนด์ที่บันทึกไว้เมื่อเดือนที่แล้วและมีกำหนดออกอากาศในวันที่ 20 มีนาคมนี้ทั้งนี้ในการสัมภาษณ์ดังกล่าวพระองค์ทรงถูกตั้งคำถามถึงการเรียกร้องความกล้าหาญในการยอมจำนนและยกธงขาวและทรงมีความเห็นอย่างไรต่อกรณีที่มีบางฝ่ายเรียกร้องให้ยูเครนยอมแพ้หากไม่สามารถขับไล่กองกำลังของรัสเซียออกนอกประเทศได้ซึ่งพระองค์ตรัสว่าข้าพเจ้าคิดว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือผู้ที่มองเห็นในสถานการณ์คิดถึงเกี่ยวกับประชาชนมีความกล้าหาญที่จะยกธงขาวและทำการเจรจาโดยคำว่าเจรจานั้นถือเป็นคำที่กล้าหาญการเจรจาไม่เคยเกี่ยวกับการยอมจำนนแต่เป็นความกล้าหาญที่จะไม่นำประเทศไปสู่การฆ่าตัวตายพระองค์ทรงตรัสต่อไปว่าเมื่อคุณเห็นว่าคุณพ่ายแพ้สิ่งต่างๆไม่เป็นไปได้ด้วยดีคุณก็ต้องมีความกล้าหาญที่จะเจรจาคุณอาจจะละอายใจแต่สุดท้ายจะมีผู้เสียชีวิตกี่คนอย่าละอายที่จะเจรจาก่อนที่สิ่งต่างๆจะเลวร้ายลงจงเจรจาให้ทันเวลามองหาประเทศที่จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยมีหลายประเทศต้องการช่วยยุติความขัดแย้งนี้เช่นตุรกีเป็นต้นทั้งนี้รอยเตอร์รายงานว่านี่เป็นครั้งแรกที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสใช้คำเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคำว่าธงขาวหรือคำว่าพ่ายแพ้ในการถกเรื่องสงครามยูเครนหลังจากที่มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ส่วนนี้ออกมานายดามิทรีคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนก็ได้โพสต์ลงโซเชียลตอบโต้ทันทีว่าธงของเราเป็นธงสีเหลืองและสีฟ้านี่คือธงที่เรามีชีวิตตายและมีชัยชนะเราจะไม่มีวันชักธงอื่นๆและสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ควรจะยืนหยัดอยู่ฝ่ายดีไม่เอาฝ่ายตรงข้ามให้มาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วเรียกว่าการเจรจานอกจากนี้คูเลบายังได้ย้อนอดีตเกี่ยวกับข้อกล่าวหาต่างๆที่สมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ 12 ล้มเหลวในการดำเนินการใดๆกับนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กรณีที่คริสตจักรคาทอลิกบางแห่งร่วมมือกับกองกำลังนาซีพร้อมกล่าวว่าเมื่อพูดถึงธงขาวเราก็รู้ถึงกลยุทธ์ของวาติกันตั้งแต่ครึ่งแรกของศตวรรษที่ 20 ได้เลยซึ่งตนก็ขอเรียกร้องให้พระองค์หลีกเลี่ยงการทำผิดพลาดซ้ำแบบในอดีตและหันมาสนับสนุนยูเครนรวมถึงประชาชนในการต่อสู้เพื่อชีวิตของพวกเขาอย่างไรก็ดีคูเลบาก็ได้ขอบคุณสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสสำหรับการสวดภาวนาเพื่อสันติภาพอย่างต่อเนื่องและหวังให้พระองค์มีโอกาสมาเยือนยูเครนด้วยคำพูดดังกล่าวเป็นการพาดพิงถึงประเด็นที่โต้เถียงกันมาช้านานกรณีที่โป๊ปปิอุสที่ 12 ไม่ดำเนินการใดๆแม้มีหลักฐานปรากฏขึ้นระหว่างสงครามเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอย่างกว้างขวางโดยหนังสือฉบับหนึ่งที่เผยแพร่เมื่อปีที่แล้วจากจดหมายเหตุวาติกันเผยให้เห็นว่าพระสันตะปาปาปิอุสที่ 12 ทราบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับพฤติกรรมของนาซีในการกำจัดชาวยิวตั้งแต่ช่วงปี 1942 ขณะเดียวกันนั้นเองสำนักวาติกันก็ได้ออกแถลงการตอบโต้ยืนยันว่าการที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงใช้วลีธงขาวนั้นหมายถึงสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการยอมจำนนในสนามรบอย่างที่ใช้กันแพร่หลายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหมายถึงการยุติความเป็นศัตรูและการหยุดยิงด้วยความกล้าหาญเพื่อการเจรจาต่อไปทดียูเครนไม่สามารถขับไล่กองกำลังรัสเซียพ้นไปจากดินแดนนับตั้งแต่มอสโกเปิดฉากรุกรานเต็มรูปแบบเมื่อ2 ปีก่อนอย่างไรก็ดีพวกเขายังคงปฏิเสธการเจรจาหลังถูกทหารรัสเซียรุกคืบยึดครองดินแดนไปได้เรื่อยๆโดยยังไม่เห็นท่าทีว่ายูเครนจะสามารถยึดพื้นที่คืนได้สำเร็จโดยแผนสันติภาพของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นคือเรียกร้องให้ถอนทหารรัสเซียออกจากดินแดนทั้งหมดของยูเครนและฟื้นฟูสถานะตามแนวชายแดนแต่เครมลินปฏิเสธการเจรจาสันติภาพใดๆตามเงื่อนไขที่กำหนดโดยเคียฟตุรกีซึ่งเป็นสมาชิกนาโตสนับสนุนบูรณาภาพเหนือดินแดนของยูเครนแต่ยังรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียและมักเป็นตัวกลางในการพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายเป็นประจำโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีเซเลนสกี้เข้าพบกับประธานาธิบดีเรจิป ไทยิป เอร์โดอันของตุรกีที่กรุงอิสตันบูลการหารือใช้เวลาร่วม1 ชั่วโมงมีการออกแถลงการร่วมกันในหลายประเด็นแต่หนึ่งในประเด็นที่สำคัญคือ
เรื่องของการเจรจาสันติภาพเพื่อยุติสงครามความขัดแย้งไอโดอันระบุว่าตุรกีให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อให้สงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียยุติลงภายใต้พื้นฐานการเจรจาและตุรกีก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการประชุมสุดยอดสันติภาพที่รัสเซียจะเข้าร่วมด้วยขณะที่เซเลนสกี้ย้ำว่ารัสเซียจะไม่ได้รับการเชิญเข้าร่วมประชุมสุดยอดสันติภาพที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแต่ตัวแทนของรัสเซียอาจได้รับเชิญให้เข้าร่วมในการประชุมครั้งถัดไปหลังจากที่ได้มีการตกลงแผนงานเพื่อสันติภาพกับพันธมิตรยูเครนแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฮาคารฟิดานรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีเปิดเผยภายหลังการพบปะกับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียว่าถึงเวลาแล้วที่ยูเครนและรัสเซียจะเริ่มเจรจาหยุดยิงแต่ย้ำว่าการเจรจาดังกล่าวต้องไม่ใช่เรื่องของการยอมรับการยึดครองของรัสเซียมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ